ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 1950 กลุ่มเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ในรัฐไอดาโฮเกิดความงุนงงเมื่อแกะออกลูกมาผิดรูปคือมีตาเดียวความประหลาดใจที่ลูกแกะมีตาเดียวอยู่ตรงกลางแบบยักษ์ไซครอปกลุ่มเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์จึงขอให้นักวิทยาศาสตร์จากกระทรวงเกษตรแห่งสหรัฐอเมริกาสืบสวนเรื่องนี้บรรดานักวิจัยตั้งสมมติฐานว่าเมื่อตอนตั้งท้องแกะตัวเมียกินพืชที่เป็นพิษต่อตัวอ่อนในท้องนักวิทยาศาสตร์ได้รวบรวมพืชในท้องถิ่นและป้อนตัวอย่างให้แก่หนูในห้องทดลองแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะเรียนแบบผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจที่จะสังเกตแกะโดยตรงโดยนักวิทยาศาสตร์รายหนึ่งอาศัยอยู่กับฝูงแกะเป็นเวลาตลอดฤดูร้อน3 ปีหลังจากที่ได้ทดลองและล้มเหลวเป็นเวลานับทศวรรษบรรดานักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสาเหตุในที่สุดตัวการคือต้นคอลิลลี่ป่าลิลลี่พันธุ์นี้มีโมเลกุลที่มีห่วงเชื่อมต่อ6ห่วงซึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกว่าไซโคลปามีนเพื่อเป็นการอ้างอิงถึงแกะที่มีตาเดี่ยวแบบไซครอปพวกเขาไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุใดไซโคลปามีนทำให้เกิดข้อบกพร่องแต่ก็แจ้งให้เจ้าของฟาร์มแผ่วถางพืชดังกล่าวหลังจากนั้นเป็นเวลาอีก4 ทศวรรษกว่าที่คณะนักชีววิทยาซึ่งนำโดยศาสตราจารย์ฟิลิปบิชีได้ค้นพบคำตอบห้องปฏิบัติการของศาสตราจารย์กำลังศึกษายีนพิเศษที่พบในสายพันธุ์อันหลากหลายตั้งแต่หนูถึงมนุษย์เรียกว่ายีน Hedgehog ชื่อนี้ตั้งขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์2 รายซึ่งในภายหลังได้รับรางวัลโนเบลร่วมกันนักวิทยาศาสตร์2 รายนี้พบว่าการกลายพันธุ์ของยีนนี้ในแมลงวันผลไม้ทำให้ยีนมีหนามแหลมเหมือนเม่นศาสตราจารย์บิชีและคณะทำงานได้ปรับแต่งยีนเพื่อสร้างยีน Hedgehog ในหนูผลลัพธ์ที่ได้คือความบกพร่องมากมายในการพัฒนาสมองอวัยวะและดวงตาของหนูกล่าวคือการพัฒนาดวงตาเพียงดวงเดียวหลังจากนั้นระหว่างที่กำลังพัฒนาหนังสือตำราบิชีได้พบรูปถ่ายของแกะไซครอปจึงได้ตระหนักถึงสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์มึนงงมา4 ทศวรรษต้องมีอะไรที่เพี้ยนไปเกี่ยวกับยีน Hedgehog ลองย้อนกลับไปดูยีนมีสิ่งที่บอกเซลล์ว่าจะทำสิ่งใดและทำเมื่อใดและจะทำการสื่อสารคำสั่งดังกล่าวโดยใช้โปรตีนยีน Hedgehog เองนั้นบอกเซลล์ให้หลั่งสิ่งที่เรียกว่า Hedgehog โปรตีนซึ่งทำให้เกิดชุดสัญญาณเซลล์ที่ซับซ้อนการทำงานในพัฒนาการที่มีสุขภาพปกติคือ Hedgehog โปรตีนเข้าจับยึดกับโปรตีนโดยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า patch การจับยึดดังกล่าวช่วยให้โปรตีนอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นยีนที่เรียกว่ายีนชนิดเรียบสามารถส่งสัญญาณให้เซลล์ได้อย่างอิสระโดยบอกกับเซลล์ว่าต้องไปที่ใดและต้องพัฒนาเป็นเนื้อเยื่อประเภทใดไซโคลปามีนซึ่งอยู่ในรูปลักษณ์ของคอลิลลี่แสนอร่อยขัดขวางเส้นทางนี้โดยจับตัวเข้ากับยีนชนิดเรียบการจับยีนชนิดเรียบทำให้ไม่สามารถส่งสัญญาณที่จำเป็นต้องส่งเพื่อทำให้สมองแบ่งเป็นทั้ง2 ซีกทำให้เกิดนิ้วมือและทำให้เกิดดวงตา2 ดวงดังนั้นแม้ Hedgehog โปรตีนจะพยายามทำงานโดยทำให้เส้นทางของยีนชนิดเรียบนั้นปลอดสิ่งกีดขวางไซโคลปามีนกลับสกัดกั้นยีนชนิดเรียบทำให้ไม่สามารถส่งข้อความทางเคมีซึ่งนั่นก็คือข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ต่อปรากฏการณ์ลูกแกะตาเดียวแต่บิชีและคณะทำงานยังได้รับทราบถึงการเชื่อมโยงให้เป็นประโยชน์อีก1 สิ่งคณะทำงานนี้เห็นว่าการทำงานที่ไม่มีการควบคุมของโปรตีนชนิดเรียบนี้เกี่ยวข้องกับอาการผิดปกติในมนุษย์ที่มีชื่อเรียกว่า Basal Cell Nervous Syndrome ซึ่งทำให้มนุษย์มีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งบางประเภทนักวิทยาศาสตร์หลายรายเสนอให้ใช้อำนาจในการผูกยีนชนิดเรียบของไซโคลปามีนไปใช้เป็นประโยชน์ในการบำบัดมะเร็งเหล่านี้ตราบใดที่ผู้ป่วยไม่ได้ตั้งครรภ์น่าเสียดายที่บรรดานักวิจัยได้ค้นพบในท้ายที่สุดว่าไซโคลปามีนส่งผลข้างเคียงด้านลบและคุณสมบัติทางเคมีของสารนี้ทำให้สารตัวนี้ทำงานด้วยได้ยากแต่พวกเขาค้นพบว่ามีโมเลกุลที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับสารนี้ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพจนกระทั่งยา2 ประเภทนี้ได้รับอนุมัติให้ใช้เป็นยาโรคมะเร็งผิวหนังได้ในปีค.ศ. 2012และปีค.ศ. 2015เมื่อบรรดาเจ้าของฟาร์มค้นพบอาการของลูกแกะตาเดียวพวกเขาสามารถปัดไปเป็นการกลายพันธุ์ของยีนที่ประหลาดและปล่อยให้เรื่องจบลงแต่บรรดาเจ้าของฟาร์มกลับตัดสินใจสืบสวนเพื่อเปลี่ยนเรื่องลี้ลับให้กลายเป็นยารักษาโรคซึ่งบางครั้งเรื่องบางอย่างก็มีอะไรมากกว่าที่ตามองเห็นหากคุณรักการเรียนรู้ติดตามช่องของเราจะเผยแพร่วิดีโอใหม่เกี่ยวกับหัวข้อต่างๆในทุกสัปดาห์นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกในมุมมองของแมวไปจนถึงวิธีเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นคอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ